บ่าวไก่เจ้าเป็นจังไดเจ้าเอิ้นฉันมาเนี่ยมาละทีมาแล้วโอ้ยข่อยคือสิบ่ใหญ่บ่ยังบ่เด้อสาวหนึงเอ้ยเอาคือว่าจังซั้นข่อยก็เลยเอิ้นเจ้ามาข่อยสิเว้าความจริงสารภาพให้เจ้าฟังเจ้าสิว่าจังไดว่ามาดูคันข่อยบ่เว้าข่อยคือสิบ่หลับตาดอกมื้อนี้สบายใจดอกมื้อนี้ข่อยไปเล่นสู้น้ำหมู่เจ้าตัวสองคนพุ่นโอ้ยบ่เป็นหยังดอกบ่าวไก่ฉันบ่ถือโทษโกรธเคืองเจ้าดอกฉันรู้มาโดนแล้วอือฉันก็มีแนวสิสารภาพกับเจ้าคือกันละบ่าวไก่ออๆๆก็ฉันนี่ล่ะเป็นผู้วางยาเจ้าน่ะๆเออ